ค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วช่วยฟังเสียงให้หน่อยค่ะว่าเสียงได้ยินเสียงพี่ตุ๋มไหมคะได้ยินเสียงไหมคะพอดีวันนี้พี่ตุ๋มลองอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าจะใช้ได้ไหมเพราะว่าข้างๆร้านค่ะวันนี้เรามีงานกฐินค่ะไม่แน่ใจว่าเสียงตอนนี้เพื่อนๆได้ยินไหมคะได้ยินหรือไม่ได้ยินช่วยแจ้งพี่ตุ๋มหน่อยค่ะช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้หน่อยนะคะว่าได้ยินหรือเปล่าได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะมดได้ยินไหมคะเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะอยากจะลองใช้ดูเกิดคุณภาพของเสียงมันจะดีขึ้นได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะเพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้ช่วยคอมเมนต์ให้พี่ตุ๋มหน่อยค่ะว่าได้ยินเสียงชัดไหมคะรับชมไม่ได้ยินอ่ะจริงๆหรอทำไมเวลาที่ไลฟ์อยู่ในเพจแล้วมันไม่ได้ยินเสียงคะไม่เข้าใจเพราะว่าเมื่อตะกี้ก็คือลองเทสของ Facebook แล้วได้ยินใช่ไหมคะเสียงชัดไหมคะชัดแสดงว่าได้แล้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะที่คอมเมนต์มาให้แสดงว่าใช้ได้นะคะเครื่องนี้ใช้ได้นะคะรบกวนมดไปเอาเหรียญให้พี่หน่อยพี่ลืมเอาเหรียญมาค่ะกำลังตื่นเต้นเรื่องอุปกรณ์จริงๆมันก็ไม่แปลกใหม่นะคะเพียงแต่พี่ตุ๋มไม่ได้ใช้ไม่เคยใช้ค่ะก็คือทดสอบแล้วรอบก่อนนะคะเมื่อวันพุธมันใช้ไม่ได้ค่ะมันไม่ได้ยินอาจจะผิดพลาดอะไรก็ไม่แน่ใจนี้ก็เลยอยู่ในเก๊ะพี่ดึงมาแล้วก็อยู่ในกระจาดเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๋มด้วยหน่อยนะคะวันนี้ไลฟ์สดที่สมเด็จม่วนเชียงสาขา3 ย่านนนทันได้ยินแล้วขอบคุณมากค่ะเสียงโอเคใช่ไหมคะเราใช้ไมค์นะคะจะได้ไม่ต้องตะโกนมากเนาะเพราะว่าด้านข้างนี้มีบุญมหากฐินใครที่สนใจพรุ่งนี้มาไหมมาแห่บุญกฐินไหม ใครที่สนใจพรุ่งนี้สามารถมาร่วมบุญกฐินได้นะคะที่อำเภอชุมแพตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นกฐินที่วันนี้เขาเหมือนจะรวมกฐินกันแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีการแห่นะคะใครที่อยากจะมาแวะเวียนมาทำบุญก็มาได้เลยนะคะไม่ได้อาจจะเจอพี่ตุ๋มอยู่ในขบวนแห่ก็ได้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์เข้าไปร่วมได้นะคะใครที่อยากร่วมทำบุญกฐินนะคะไม่ใช่กับสมเด็จม่วนเชียงนะคะเป็นร้านนะคะเป็นร้านข้างๆแต่เราก็คือสามารถเข้าไปร่วมนะคะวันนี้ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่สมเด็จม่วนเชียงสาขา3 แยกนนหันนะคะอยู่ที่บ้านหันตำบลนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นผู้จัดการตุ๋มนะคะใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับการเช่าซื้อรถยนต์มือ2นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นเหรียญเรือหงส์ปี 2520 แทนเงินดาวน์ลดมูลค่า 50,000 บาทหรือว่ารถโปรโมชั่นอื่นๆที่ไม่ใช่รถกระบะโตโยต้าก็คือสามารถสอบถามพี่ตุ๋มมาได้เลยวันนี้ใครที่คอมเมนต์เข้ามาพี่ตุ๋มจะอ่านทุกข้อความนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ให้ด้วยนะคะสักครู่นึงเนาะดูบรรยากาศเต็นท์นะคะเพื่อนๆรถนะคะก็จะเรียงสวยงามเลยนะคะไปถึงด้านหลังเลยนะคะใครที่สนใจคันไหนแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะพาเดินไปชมอยากได้รถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดนะคะแค่นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เสร็จจากไลฟ์สดพี่ตุ๋มโทรหานะคะหรือว่ามีคำถามได้เลยนะคะเพื่อนๆแชร์ให้ด้วยนะคะ
ช่วยแชร์ให้พี่ตุ๋มด้วยนะคะคุณทองสุขขอบพระคุณมากค่ะอยู่จังหวัดหนองคายนะคะให้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วหนองคายนิดเดียวค่ะนิดเดียววันก่อนพี่ตุ๋มไปบ้านดุงใช่ไหมคะอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเกือบถึงคำชะโนดแล้วไปได้นะคะใครที่อยู่พื้นที่ต่างๆนะคะในโซนภาคอีสานเราสามารถวิ่งทำสัญญาได้ให้เบอร์โทรศัพท์วันนี้นะคะเสร็จจากไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ตุ๋มโทรหาขอบคุณมากค่ะคุณอุ้มอยู่มุกดาหารมีสาขานะคะมีพี่ชัดนะคะน้องอ้อมขอบคุณมากค่ะน้องอ้อมพรุ่งนี้มาไหมเดี๋ยวเราไปแห่บุญกฐินกันมาไหมคะแวะมาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะน้องอ้อมเป็นFC นะคะเซ็นสัญญากับพี่ตุ๋มแล้วเหลือแค่รับรถเนาะเป็นโปรโมชั่นเหรียญเรือหงส์นะคะอีกครั้งหนึ่งคุณอุ้มมุกดาหารมีพี่นิดนะคะมีพี่นิดเดี๋ยวพี่นิดดูแลให้นะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะประสานกับคุณอุ้มก่อนนะคะแล้วก็จะส่งงานต่อให้พี่นิดนะคะดูแลเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะจะได้ง่ายนะคะในการเข้าไปดูรถแล้วก็ทำสัญญานะคะวันนี้เพื่อนๆที่อยากได้รถก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะขออนุญาตแชร์สักครู่นึงนะคะแล้วก็มีคำถามสามารถสอบถามพี่ตุ๋มเข้ามาได้เลยนะคะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะไม่ได้ไลฟ์นะคะตอนแรกว่าจะไม่ได้ไลฟ์ขอบคุณค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะคุณสิริโรจน์ที่พี่ตุ๋มคุยครั้งก่อนใช่ไหมคะไม่ได้หยุดพักเลยทำงานตลอดค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะตอนนี้เรามีงานทำดีมากนะคะสถานการณ์ตอนนี้ใครที่มีงานทำพี่ตุ๋มเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่มีงานทำตอนนี้ถือว่าเยี่ยมมากแล้วนะคะให้เราตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็รักษางานของเรานะคะที่เราทำตอนนี้นะคะให้ดีนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้คนตกงานก็เยอะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะแบบทำรับคนเข้ามาเพิ่มหรือว่าอะไรยังไงนะคะเรามีงานทำแล้วก็ตั้งใจทำงานนะคะให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะสำหรับงานทำงานให้มีความสุขนะคะวันนี้พี่ตุ๋มอวยพรนะคะให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่น้องอ้อมขอบคุณมากค่ะน้องอ้อมการันตีได้ลดง่ายว่าแต่เครดิตใช่ค่ะน้องอ้อมถูกต้องมากเลยขอบคุณมากนะคะน้องอ้อมมาการันตีเพื่อนๆที่ตอนนี้รับชมอยู่ทั้ง52ท่านนะคะที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๋มขออวยพรใครที่ทำงานอยู่ตอนนี้มีงานทำใช่ไหมคะขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะแล้วก็ขอให้ยังไงดีงานก็คือก้าวหน้านะคะงานก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มีงานทำนะคะพี่ตุ๋มขออวยพรเช่นกันขอให้ได้มีงานทำเร็วๆนี้นะคะให้มีงานทำที่ดีๆเข้ามาในตอนนี้นะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นเหรียญเรือหงส์กันนะคะเพื่อนๆเหรียญเรือหงส์ใช้แทนเงินดาวรถนะคะมูลค่า 50,000 บาทนะคะอันนี้เป็นเหรียญนะคะเหรียญเป็นเหรียญ1 บาทนะคะเพื่อนๆเป็นเหรียญ1 บาทนะคะมองเห็นกันไหมน่าจะรู้อยู่หรอกเนาะเราเซิร์ชเข้าไปในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้เป็นเหรียญ1 บาทนะคะเรือหงส์ปี 2500รถมูลค่า 50,000 บาทคุณทองสุขบอกว่าดูรถเก๋ง 3,000 นี่มันรถยนต์เหรอคะเอา 4,000 ดีกว่าเนาะ 4,000 ดีกว่าค่ะเดี๋ยวมันจะเก่าไปเดี๋ยวมันจะขับเคลื่อนไม่ได้นะคะงวด 3,000 เอา 4,000 ดีกว่ารถปีใหม่ๆเลยนะคะปี 6162นะคะคุณทองสุข 4,000 ก็จะมีเป็นนิสสันมาร์นะคะดูแลให้ถูกมากถ้าถูกไปมันจะขับไม่ได้ค่ะคุณทองสุขแนะนำให้เอารถปีใหม่ๆดีกว่าเนาะงวดสัก 4,000 บาทเนี่ยค่ะก็ถือว่าไม่เยอะนะคะใช้งานได้ดีนะคะยังใช้งานได้ดีเพราะว่าเป็นรถปีใหม่ๆเลยปี 6162นะคะคุณทองสุขให้เบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมาหรือยังคะใครที่อยากได้รถวันนี้ง่ายๆนะคะพิมพ์แค่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามานะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์สดพี่ตุ๋มจะโทรหารถเดี๋ยวพาชมนะคะเป็นวันนี้เราจะพาชมเป็น2โปรโมชั่นแล้วกันนะคะเพื่อนๆก็คือโปรโมชั่นที่1ก็คือเป็นโปรโมชั่นเหรียญเรือหงส์ปี 2,520 แทนเงินดาวน์รถมูลค่า 50,000 บาทรถที่เข้าร่วมโปรเป็นรถกระบะยี่ห้อโตโยต้านะคะเป็น Vigo Champ กับ Toyota Rivo นะคะเดี๋ยวพี่ตู่จะพาดูโปรโมชั่นแรกแล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นที่2วันนี้นะคะเป็นรถรุ่น
อื่นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่โตโยต้าก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่เป็นประวัติดีฟรีดาวนะคะมีแต่รถสวยๆเลยค่ะวันนี้ใครที่อยากได้รถก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยใครที่อยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะทักทายมาได้เลยนะคะสมเด็จม่วนเชียงสาขา3 แยกนนหารตั้งอยู่ที่ตำบลนนหารอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อนๆที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกหนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลยสามารถแวะเวียนเข้ามาหาพี่ตุ๋มได้เลยนะคะมาดูรถนะคะมาคุยเงื่อนไขการทำสัญญากรณีธนาคารอนุมัติสินเชื่อแล้วถ้าไม่สามารถมารับรถเองเราก็สามารถเอารถไปส่งได้วันนี้พี่ตุ๋มมีเคสศึกษาหนึ่งเนาะก็คือดูรถทางไลน์นะคะเป็นโปรโมชั่นเหรียญเรืองหงส์อยู่ที่ลำปางนู่นลำปางนะคะลำปางก็ซื้อได้เจ้าหน้าที่เราเดินทางเอารถไปส่งเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อยากได้รถสวยๆกับโปรโมชั่นดีๆของสมเด็จม่วนเชียงสาขา3 แยกนนทบุรีอยากให้พี่ตุ๋มดูแลวันนี้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดนะคะมาเรามาดูรถคันแรกกันเลยดีกว่านะคะกับโปรโมชั่นเหรียญเรือหงส์นะคะเป็นรถยี่ห้อโตโยต้าเดี๋ยววันนี้พี่ตุ๋มพาดูโตโยต้าเอารีโวก่อนเนาะรีโวสวยๆกันเลยนะคะสีขาวสักครู่หนึ่งนะคะโอเคมันต้องกลับกล้องเดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างๆก่อนเดี๋ยวจะหาว่าพี่ตุ๋มโกหกสมมุติว่าใครอยากจะเข้ามาใช่ไหมคะใครอยากจะเข้ามาแห่บุญกฐินกับพี่ตุ๋มพรุ่งนี้นี่นะคะเพื่อนๆสายบุญนะคะใครที่เป็นสายบุญอยากจะเข้ามานะคะร่วมนะคะก็คือมาได้เลยวันนี้เป็นการรวมนะคะเสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะคะอันนี้เป็นการรวมนะคะพรุ่งนี้แห่นะคะเพื่อนๆมาได้นะคะที่ตำบลโนนหารอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวเดินไปดูรถคร่าวๆนะคะรุ่นรถคร่าวๆเนาะคันนี้นะคะเพื่อนๆเป็น Isuzu D-Max All New นะคะ4 ประตูผมติดคืนรถได้ไหมครับคุณผู้ไร้ใจพระธนาคารจะเช็คเครดิตบูโรก่อนค่ะเพื่อนๆติดอะไรก็แล้วแต่ค่ะขอแต่ว่าเช็คแล้วธนาคารบอกว่าไปต่อได้ก็คือได้นะคะแต่ถ้าเราคุยกันเบื้องต้นติดคืนรถเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเจอก็เลี่ยงไปเนาะเลี่ยงไปเป็นคนค้ำสิคะเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเราติดเซ็นเข้าไปมันก็จะเสียเครดิตตัวเองเปล่าๆเนาะเราก็เลี่ยงเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเครดิตธนาคารยังไงธนาคารก็เจอค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะยังอยู่กับเราเนาะมันจะยังอยู่กับเรามันจะยังไม่ล้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถตอนนี้กฎหมายยังไม่ได้แบบทำว่าติดคืนรถกี่ปีแล้วก็ล้างนะคะตอนนี้คือถ้าเป็นคนซื้อนะคะเคยซื้อรถแล้วคืนรถไปนะคะมาเช็คเครดิตตอนนี้นะคะก็ยังเจออยู่เนาะเพื่อนๆเราสลับเนาะเปลี่ยนไปเป็นคนค้ำหาคนในครอบครัวมาลูกสามีภรรยาแบบนี้ดีกว่าเนาะง่ายๆขอแต่ว่ามีอาชีพค่ะเพื่อนๆมีอาชีพมีเอกสารแสดงอาชีพธนาคารลงตรวจสอบอาชีพได้เป็นคนค้ำก็ได้นี่คะถ้าอยากได้ด้วยกันจริงๆวันนี้พี่ตุ๋มย้ำเลยนะคะเพื่อนๆทุกๆคนไม่ว่าจะโทรเข้ามาหาหรือว่าให้เบอร์โทรศัพท์นะคะขอแต่ว่าอยากได้ด้วยกันจริงๆนะคะพี่ตุ๋มยินดีดูแลให้อยู่แล้วนะคะคุณจุรินได้ยินเปล่าครับได้ยินเนาะ หมายถึงถามพี่ไหมถามว่าพี่ได้ยินไหมใช่ไหมคะพี่ไม่ได้ยินค่ะเพราะว่าไม่ได้พูดเนาะคุณจุรินพิมพ์มาพี่เห็นนะคะคุณจุรินที่ทักทายเข้ามาอยากได้รถก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มเลยส่วนถ้าอยากจะสอบถามหรือว่าทักทายอย่างอื่นก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ตุ๋มด้วยเนาะวันนี้รู้สึกว่ามันวุ่นวายนิดนึงนะคะเข้ามาช้าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะคันนี้สวยมากนะคะเมื่อเช้าก็มีคนเข้ามาดูเนาะคนหนึ่งนะคะก็เข้ามาดูแต่ว่ายังรีบยังไม่พร้อมจะเซ็นสัญญาแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรการที่เพื่อนๆไม่พร้อมนะคะ
ก็เข้ามาวันหลังได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกเข้ามาพี่ก็สามารถไปหาได้นะคะขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์พิษณุโลกหนองบัวลำพูหรือว่าจังหวัดเลยนะคะสามารถดูแลได้นะคะเพื่อนๆปิดบัตรประมาณ 70,000 บาทออกได้ไหมคะถ้าล้นหนี้สูงนะคะต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆอันนี้พูดกันตรงๆเนาะตอนนี้ที่เราช่วยได้เอาในไลฟ์นี่แหละค่ะตอบเลยไม่เกิน 50,000 นะคะล้นหนี้ที่ทางห้างเราช่วยได้ในส่วนของโปรโมชั่นเหรียญเรือหงเนี่ยค่ะล้นหนี้ไม่เกิน 50,000 แต่ถ้า 70,000นะคะต้องลองดูเนาะให้ธนาคารเป็นคนเช็คให้นะคะคันนี้ก็เข้าร่วมโปรนะคะคันที่2ใครที่อยากได้ Vigo แชมป์ TRD Sportivo นะคะเป็นตัวตกแต่งพิเศษนะคะสีขาวคันนี้ก็เข้าร่วมโปรนะคะใครอยากได้ก็คือสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ตุ้มจะพาไล่ดูรถนะคะที่เข้าร่วมโปรอย่างคันนี้เป็น Toyota Vigo Champ ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเคยมีคำถามเนาะว่ารุ่นไหนที่เข้าร่วมโปรเหรียญบ้างพี่ตุ้มก็คือไล่ให้ดูเลยเนาะว่ามีเป็น Vigo นะคะเพื่อนๆเป็น Vigo Champ นะคะสมาร์ทแคปนะคะเพื่อนๆเป็นตัวแคปเปิดได้นะคะรถทางห้างนะคะเป็นรถปีใหม่ๆนะคะโอ้เหลือน้อยแล้วทำยังไงดี 34 ท่านขอบพระคุณมากนะคะรบกวนแชร์ให้พี่ตุ้มหน่อยแชร์ลงกลุ่มให้ก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าแชร์ลงกลุ่มจะได้มีเพื่อนๆที่อยากเผื่อเพื่อนๆอยากจะเข้ามาชมด้วยนะคะช่วยแชร์ลงกลุ่มให้พี่ตุ้มหน่อยเนาะเดี๋ยวเดินไปดูให้สุดก่อนแล้วเรากลับมาตอบคำถามกันอีกทีนึงเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะไม่มีอะไรมากเลยขอแค่ว่าเราอยากได้รถด้วยกันจริงๆนะคะลูกค้าก็อยากได้รถทางห้างก็อยากดูแลให้นะคะพิมพ์แค่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาเลยทำงานโรงงานอยู่อ้อมน้อยออกได้ทั่วประเทศค่ะออกได้ทั่วประเทศนะคะทำงานโรงงานก็ออกได้ค่ะอยากได้ด้วยกันจริงๆไหมแค่นั้นนะคะถ้าอยากได้ด้วยกันจริงๆอยากให้พี่ตุ๋มดูแลจริงๆก็แค่เพื่อนๆพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมานะคะคันนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเป็น Toyota Vigo นะคะอันนี้คือเราดูกันเป็นภาพนะคะว่าเป็นรุ่นไหนบ้างนะคะที่เข้าร่วมโปรนะคะ Toyota Vigo Champ Toyota Revo ได้หมดนะคะได้หมดเลยพี่ตุ้มจะไล่ไปถึงสุดก่อนเนาะคุณบุญวาสนาบุสงคนอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้เนาะน่าจะเป็นมงคลเนาะขอบพระคุณมากนะคะให้เบอร์โทรศัพท์พี่ตุ้มมาแล้วเสร็จจากไลฟ์สดพี่ตุ้มโทรหาเนาะได้หมดเลยนะคะคันนี้คือทุกคันเนี่ยที่พี่ตุ้มไล่มาเข้าร่วมโปรโมชั่นเหรียญเรือหงหมดเลยรู้แล้วใช่ไหมคะทีนี้ว่ารุ่นไหนที่เข้าร่วมโปรมั่งมาทีนี้เรามาคุยกันว่าทำยังไงถึงจะได้รถกับโปรโมชั่นนี้เนาะทำยังไงถึงจะได้เงินกลับไปทำทุนกับโปรโมชั่นนี้กันบ้างนะคะเดี๋ยวพี่ตุ้มขออนุญาตเดินไปข้างหน้าก่อนเนาะที่ไหนฝนตกกันบ้างคะเห็นอยู่ในข่าวเนาะว่ามีน้ำท่วมน้ำป่าเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกๆคนปลอดภัยนะคะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดเข้ามาได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ตุ้มขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเข้ามาแล้วสามารถทักทายมาได้นะคะทักทายพี่ตุ้มเข้ามาได้กล้องมาเนาะมาดูบรรยากาศมาดูรถในร้านกันนะคะเดี๋ยวพี่ตุ้มจะอ่านคำถามแล้วก็อ่านคอมเมนต์ที่เพื่อนๆส่งมาด้วยนะคะพิมพ์มาถามหน่อยค่ะใครมีคำถามพิมพ์เข้ามาถามหน่อยนะคะใครก็ได้นะคะช่วยพิมพ์คำถามมาถามพี่ตุ้มหน่อย
ากรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะที่มันเป็นประโยชน์นะคะ สามารถถามพี่ตุ๋มมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบคำถามให้โอเค เรามาพูดถึงเหรียญเรือหงส์กันนะคะว่าทำยังไงใช่ไหมคะเราจะได้กับโปรโมชั่นนี้ยังไงใช่ไหมคะเพื่อนๆอันดับแรกนะคะคือหนึ่งเราต้องมีเหรียญใช่ไหมคะเหรียญนี้นะคะแทนเงินดาวน์ลดมูลค่า 50,000 บาทอีกครั้งหนึ่งเหรียญนี้เหรียญ1เหรียญนะคะเรือหงส์ปี 2520 แทนเงินดาวน์ลดมูลค่า 50,000 บาทนะคะคือเรามีเงินดาวน์แล้ว 50,000 นะคะเพื่อนๆเข้ามาที่ในสาขาค่ะมาเลือกรถรุ่นไหนบ้าง Toyota ค่ะมี Vigo Champ กับ Toyota Rio เลือกรถได้แล้วทำยังไงทำสัญญาค่ะไม่ใช่ขอโทษค่ะเช็คเครดิตก่อนนะคะเพื่อนๆธนาคารจะเป็นคนเช็คเครดิตนะคะธนาคารบอกว่าเครดิตผ่านไปต่อได้ที่ดาว 30,000 ก็แสดงว่านี่ไงมีคำถามแล้วคุณทุกพื้นที่ถามว่าทำอย่างไรจะได้รถพี่ตุ้มมาถึงขั้นตอนเช็คเครดิตแล้วนะคะทันไหมคะธนาคารเช็คเครดิตแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าธนาคารบอกว่าเครดิตไปต่อได้ที่ดาว 30,000 บาทเรามี 50,000 แสดงว่าเราเหลือเงินกลับไปทำทุน 20,000 บาทเครดิตผ่านไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปธนาคารจะสอบถามเพื่อนๆเรื่องอาชีพค่ะคนซื้อทำอาชีพอะไรเอกสารแสดงอาชีพมีอะไรบ้างยกตัวอย่างอาชีพเกษตรกรปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันปลูกยางพาราปลูกต่างๆนะคะก็คือเกษตรกรใช้เอกสารเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะสมุดเล่มสีเขียวๆสมุดทะเบียนเกษตรกรค่ะใช้ตัวนั้นนะคะใช้ตัวนั้นเป็นของตนเองเป็นของคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาปู่ย่าตายายอันนี้มาเชื่อมกันได้หมดเอามาแสดงอาชีพนะคะทีนี้หลังจากนั้นธนาคารก็จะไปลงตรวจสอบค่ะเพื่อนๆลงตรวจสอบอาชีพถ้าเจอตามที่อาชีพของเพื่อนๆที่แจ้งกับธนาคารไปก็คือผ่านทีนี้ในการอนุมัติสินเชื่อเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับรายได้อย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามีคำถามพี่ตุ้มมาว่าใช้คนค้ำไหมถ้าสมมุติเพื่อนๆรายได้ถึง3 เท่าของงวดค่ะไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะถ้าเพื่อนๆเลือกรถที่งวด 7,000 บาท 7,000 คูณ 3 21,000ถ้ารายได้ธนาคารประเมินแล้วว่า 21,000 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำไม่มีประโยชน์แค่นั้นเลยถ้าเอารถไปจับไฟแนนซ์ได้ไหมทางห้างไม่ได้รับจับไฟแนนซ์ค่ะแต่ว่าสามารถประสานกับธนาคารให้ได้นะคะตัวนี้ดูแลให้ได้ค่ะไม่เป็นไรมีน้ำใจนะคะเข้ามาได้มีคำแนะนำให้สามารถนะคะจะประสานธนาคารให้ได้ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะของรถยนต์มือสองนะคะสามารถเข้ามาได้นะคะพี่ตุ๋มมีคำแนะนำดีๆให้อยู่แล้วเข้าใจหรือยังคะเรื่องเหรียญเข้าใจเรื่องเหรียญหรือยังคะถ้าเข้าใจแล้วถ้าอยากได้ด้วยกันจริงๆก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์และก็จังหวัดเข้ามานะคะมดถามเข้ามาหน่อยสิไม่มีคำถามเลยช่วยถามเข้ามาหน่อยค่ะอยากจะสอบถามเรื่องไหนบ้างนะคะอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ใช้โปรใช่ไหมคะเพื่อนๆเครดิตดีฟรีดาวคืออะไรก็คือคำว่าเครดิตดีก็คือ1เราเคยเช่าซื้ออะไรต่างๆนานาหรือว่าผ่อนอะไรกู้อะไรแล้วเราผ่อนตรงนะคะเพื่อนๆยกตัวอย่างนะคะเราอาจจะเคยเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ผ่อนเดือนละ1,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะแล้วก็ผ่อนตรงอันนี้จะมาทำเรื่องซื้อรถยนต์ธนาคารเช็คเครดิตเข้าไปก็เจอใช่ไหมคะก็เจอว่าเพื่อนๆเคยผ่อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ผ่อนตรงอันนี้เรียกว่าเครดิตดีค่ะไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรไม่ต้องใช้เงินดาวขอโทษค่ะไม่ต้องใช้เงินดาวอาชีพก่อสร้างได้ไหมก็ตอบก่อสร้างวันนี้นะคะเพราะว่ามีคำถามอาชีพรับเหมาก่อสร้างออกได้ค่ะมี2อย่างอาชีพก่อสร้างมี2อย่างเอาแบบนี้ดีกว่าอาชีพรับเหมาอาชีพก่อสร้างขอโทษค่ะอาชีพก่อสร้างมี2อย่างค่ะเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้กดไลค์ให้พี่ตุ๋มหน่อยถ้าอยากรู้ช่วยกดไลค์ให้พี่ตุ๋มหน่อยอาชีพก่อสร้างทำยังไงมีอยากรู้ไหมคะถ้าอยากรู้ช่วยกดไลค์ให้พี่ตุ๋มหน่อยไม่มี ไม่มีก็จะบอกก็ได้ค่ะก่อสร้างที่1คือเป็นพนักงานบริษัทก่อสร้างค่ะเพื่อนๆเป็นพนักงาน
บริษัทก่อสร้างอันนี้คืออาชีพที่1นะคะใช้หนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปเงินเดือนค่ะกับ2อาชีพรับเหมาก่อสร้างอาชีพรับเหมาก่อสร้างใช้สัญญาว่าจ้างงานใช้หน้างานปัจจุบันมีแค่นี้ค่ะมีสัญญาว่าจ้างงานแล้วก็มีหน้างานปัจจุบันนะคะอยากได้รถด้วยกันจริงๆสามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาให้พี่ตุ๋มได้เลยติดคืนรถ20 ปีออกได้ไหมครับตอบไม่ได้เลยค่ะถ้า20 ปีต้องลองเข้ามาเช็คดูนะคะคุณสนิทอยู่จังหวัดอะไรคะเข้ามาหาพี่ตุ๋มไหมเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะนัดธนาคารให้เรามาเช็คดูไหมคะเราจะได้รู้เลยค่ะว่าติดคืนรถ20 ปีเนี่ยยังจะออกรถได้ไหมและก็ขออีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเช็คอะไรที่ไหนนะคะอย่าเพิ่งไปเช็คอะไรที่อื่นมานะคะขอให้เป็นที่นี่เป็นที่แรกนะคะเพราะว่าถ้าไปเช็คที่อื่นมาแล้วนะคะมันจะเขาจะเรียกอะไรมันจะเรียกว่าเช็คเครดิตซ้ำนะคะธนาคารจะไม่สามารถอนุมัติสินเชื่อเพื่อนๆให้เบื้องต้นได้ถึงเราจะไม่ติดเครดิตไม่ติดแบล็คลิสต์ก็ตามนะคะคุณสนิทอยู่ที่ไหนคะเข้ามาไหมคะให้พี่ตุ๋มนัดธนาคารให้ไหมคะถ้าไม่มีได้ไหมไม่มีอาชีพไม่ได้ ต้องมีอาชีพค่ะคือทำยังไงก็ได้ค่ะให้ธนาคารรู้ว่าเราทำอะไรนะคะเพื่อนๆมีเอกสารอะไรมีอาชีพอะไรให้ธนาคารรู้ว่าเราทำมีรายได้มาจากไหนนะคะเพื่อนๆถ้าธนาคารถามอะไรเราก็ไม่มีมันก็ไม่ได้เนาะอันนี้คือพูดกันตามความจริงพูดกันตามตรงนะคะไม่โกหกหลอกลวงกันเนาะจะได้เข้าใจกันได้ง่ายๆนะคะการที่เราจะเช่าซื้อรถยนต์ผ่านไฟแนนซ์ต่างๆหรือว่าผ่านธนาคารต่างๆเราต้องมีอาชีพนะคะเราต้องมีเอกสารมาแสดงอาชีพแล้วก็ธนาคารลงตรวจสอบอาชีพได้มีแค่นั้นเลยนะคะเพื่อนๆหรือว่าคุณทนทุกที่เนี่ยคุณโทษนะคะคุณสุรภาเนี่ยอยากจะให้พี่ตุ๋มแนะนำหลังไมค์ไหมถ้าอยากจะให้แนะนำหลังไมค์พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาเลยพี่ตุ๋มมีคำแนะนำดีๆให้นะคะใครที่แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งอันที่แนะนำไปเป็นเงื่อนไขของทางธนาคารนะคะที่ทำไปแล้วเราจะได้รถนะคะพี่ตุ๋มจะแนะนำเรื่องที่แนะนำไปจะได้รถกับทางธนาคารจะได้โปรโมชั่นนี้นะคะแค่นั้นเลยถ้าแนะนำไปแล้วเพื่อนๆทำได้ก็คือได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูรถที่เป็นโปรโมชั่นเครดิตดีฟรีดาวนะคะเดี๋ยวพี่ตุ๋มจะขออนุญาตกลับกล้องนะคะเครดิตดีฟรีดาวก็จะเป็นยี่ห้ออื่นนะคะเพื่อนๆยกเว้นโตโยต้านะคะเดี๋ยวเรามาดูเป็นตัว Isuzu D-Max เนาะคึ้มไหมคะมีที่ไหนฝนจะตกบ้างไหมที่ชุมแพฝนก็น่าจะใกล้ตกแล้วค่ะก็เป็นคึมๆแล้วเนาะอยากได้รถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะคุณรักแพ้ระยะทางนะคะจริงเหรอรักแพ้ระยะทางจริงไหมคะใครมีประสบการณ์แชร์มาหน่อยค่ะ เราคุยกันอย่างอื่นเล่นๆไปด้วยเนาะจะซีเรียสเกินไปก็ไม่ดีเนาะมีแต่จะขายอย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะแล้วก็คุยกันเล่นๆสบายคันนี้เป็น Isuzu D-Max All New ค่ะเป็น Toyota ไม่ใช่โทษค่ะเป็นยี่ห้อ Isuzu นะคะจะไม่ได้เข้าร่วมโปรเหรียญนะคะเพราะว่าโปรเหรียญใช้ได้เฉพาะรถกระบะยี่ห้อ Toyota เท่านั้นคันนี้ประวัติดีฟรีดาวพี่ตุ้มยกตัวอย่างให้ฟังแล้วใช่ไหมคะประวัติดีคืออะไรเพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะเพราะว่าแฟนๆของสมเด็จง่วนเชียงน่าจะเก่งคันนี้ก็เหมือนกันค่ะคันนี้ก็เป็น All New นะคะ All New เป็นตัว 1.9 นะคะเพื่อนๆ Blue Power ใครที่เครดิตดีมั่นใจนะคะมั่นใจว่าเครดิตดีได้แน่นอนเครดิตดีไม่ดีเรารู้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมคะเพื่อนๆอย่างของพี่ตุ๋มนี่เครดิตดีไหม
พูดไปเลยเนาะว่ามาคันต่อไปก็คือเข้าร่วมโปรนะคะคันต่อไปคือเข้าร่วมโปรเป็นวีโก้แชมป์วีโก้นี่เข้าร่วมโปรนะคะเพื่อนๆใช้ได้นะคะใช้เหรียญได้คันนี้เป็น Toyota Revo ค่ะเป็นตัวสูงนะคะสีบอลเงิน P-Runner Smart Cap G นะคะ 2.4 cc ค่ะทางสมเด็จง่วนเชียงนะคะเรามี16สาขานะคะเพื่อนๆถ้ามาดูรถกับพี่ตุ๋มแล้วรถของพี่ตุ๋มไม่ชอบใช่ไหมคะอยากได้ยี่ห้ออื่นอยากได้รุ่นอื่นก็พี่ตุ๋มหาให้ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถนะคะเอารถจากที่อื่นมาได้ขอแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ด้วยกันจริงๆนะคะจริงใจอยากได้ด้วยกันจริงๆแค่นั้นเงื่อนไขพี่ตุ๋มง่ายมากเลยนะคะไม่มีอะไรยุ่งยากไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะคะคันนี้ก็เป็นอเมร่านะคะเป็นเกียร์ออโต้สีน้ำตาลสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขับดีมากเลยคันนี้พี่ตุ๋มทดลองขับมาแล้วแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยากได้ก็ให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาเลยขอบพระคุณมากนะคะคุณวุฒิชัยให้เบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมาแล้วอันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นกฐินเนาะใครที่อยู่ใกล้เคียงไม่ได้ไปไหนพรุ่งนี้มานะคะมาแห่บุญกฐินกันสายบุญแฟนๆของสมเด็จง่วนเชียงที่เข้ามาได้นะคะถ้าสมมติว่าอยู่ใกล้ๆนะคะอาจจะเจอพี่ตุ๋มด้วยก็ได้นะคะอยู่ในงานอยู่ในขบวนแห่พรุ่งนี้มีคำถามไหมคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ตุ๋มขออนุญาตดูด้วยเนาะคนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าพี่ตุ๋มจะไลฟ์ได้ตอนนี้พี่ตุ๋มได้กี่เบอร์แล้วขออีกสัก5เบอร์ได้ไหมคะเพื่อนๆพี่ตุ๋มขออีกเบอร์โทรศัพท์อีกสัก5เบอร์ได้ไหมคะขอเพื่อนๆที่อยากได้รถนะคะให้เบอร์โทรศัพท์พี่ตุ๋มมาหน่อยพี่ตุ๋มขออีกสัก5เบอร์ได้ไหมคะเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงเพลงไหมคะเดี๋ยวถ้าดังมากขึ้นพี่ตุ๋มอาจจะขออนุญาตพี่ตุ๋มอาจจะขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนเนาะถ้าเสียงมันดังมากกลับกล้องมาก่อนนะคะเพื่อนๆที่อยากได้รถด้วยกันจริงก็พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมานะคะเดี๋ยวเสร็จจากไลฟ์คุณจะโทรหานะคะขออีกสัก5เบอร์หน่อยค่ะมีใครอยากได้รถไหมคะเดี๋ยวก่อนที่จะจบไลฟ์พี่ตุ๋มขออนุญาตมาแชร์ถึงเรื่องราวดีๆนะคะของที่ทางสมเด็จง่วนเชียงเราได้รับจากธนาคารเกียรตินาคินพัฒระนะคะสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่ธนาคารเกียรตินาคินพัฒระมอบให้ประเทศนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการผ่อนรถยนต์มือสองผ่อนไม่ไหวอยากจะคืนรถแล้วนะคะวันนี้นะคะสมเด็จง่วนเชียงขอเป็นตัวแทนนะคะคือใครที่มีรถนะคะผ่อนกับธนาคารเกียรตินาคินพัฒระแล้วไม่ไหวนะคะผ่อนไม่ไหวอยากจะคืนรถนะคะสามารถพิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดมาแล้วก็ตามด้วยคำว่า KKP นะคะเดี๋ยวเด็กง่วนเชียงนะคะจะติดต่อประสานนะคะเรามีในส่วนของส่วนลดพิเศษนะคะมากกว่า 100,000 บาทนะคะเพื่อปิดบัญชีโดยการปิดบัญชีแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะไม่ติดเรื่องเครดิตนะคะไ
ไม่ติดเครดิตสามารถทำเรื่องซื้อรถอีกคันนึงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าเบี้ยปรับล่าช้าค่าติดตามทวงถามตรงนี้จะไม่มีเขาเรียกอะไรจะไม่มีการฟ้องร้องนะคะเพื่อนๆว่าตรงนี้คือจะได้รับสิทธิ์สมเด็จม่วนเชียงขอดูแลให้นะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องการผ่อนรถยนต์มือสองของธนาคารเกียรตินาคินพัทระไม่ไหวแล้วจะคืนแล้วทำยังไงดีไม่อยากติดเครดิตก็แค่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์แล้วก็จะต้องขอบพระคุณธนาคารเกียรตินาคินพัทระด้วยนะคะที่มอบนะคะสิทธิพิเศษนี้มอบสิ่งดีๆสิ่งนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะเป็นธนาคารเดียวนะคะเพื่อนๆเป็นธนาคารแรกและก็ธนาคารเดียวนะคะของประเทศที่มอบส่วนลดตรงนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะขอบคุณธนาคารเกียรตินาคินด้วยนะคะใครที่มีปัญหาก็พิมพ์มาเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จังหวัดตามด้วย KKP แล้วก็เพื่อนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้29ท่านน้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของเสียงเพลงก็ดังแล้วพี่ตุ๋มต้องน่าจะขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้เบอร์โทรศัพท์เพื่อนๆที่ให้มาที่น้อยนิดนะคะพี่ตุ๋มต้องขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวโทรกลับเลยเพราะว่าวันนี้วันเสาร์เดี๋ยวเคลียร์งานให้เสร็จภายในวันนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปแห่บุญกันสมเด็จม่วนเชียงรอยยิ้มสดใสบริการด้วยใจห่วงใยทุกคนว่าไว้ด้วยคุณธรรมตอบย้ำสิ่งดีๆคือกำไรสู่สังคมวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเหรียญบาทตาเรือหงใช้ออกรถได้บ่ได้ค่ะ